ยู่ในชนบทก็หากินแบบชนบทเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะจ๊ะดูโหดูธรรมชาติวันนี้ลมนะออกจะเย็นๆเย็นๆนะจะมาเก็บผักริมทางนะคะดูนะคะนี่เต็มเลยแต่ว่าใกล้ๆทางเนี่ยเราจะไม่เก็บเราจะเก็บลึกๆเข้ามาในป่านิดนึงเนาะมาเริ่มเก็บกันเลยจ้านะจ๊ะงึดหลายนี่คักอีหลีเด้นี่มีแต่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยอยู่ข้างบ้านเจ้เองยอดตะกะแตนป่าอันเนี้ยมันจะแตกต่างกับ อยู่ตามทุ่งอะไรนี่นะอันนี้มันจะเป็นดอกสีเหลืองเหมือนดอกสโนว์เด้อพี่น้องอันนี้ก็เก็บเป็นแบบยอดๆมันไปก่อนแล้วก็ให้เขาแตกมาเนาะมันกินได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วเจ๊ก็มาเก็บกินเหมือนกันเนาะนี่โหยกำลังอ่อนๆเลยพี่น้องจ้าเก็บแต่ยอดอ่อนๆไปเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวเวลาเราจะกินอีกทีก็มาเก็บอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเจ๊ไม่ลืมนะเดี๋ยวเจ๊จะพามาดูว่าดอกเขาจะเป็นสีอะไรตอนที่เขามีดอกแล้วเนาะนี่หูดูหูนิดหลายนั่งเก็บดีกว่านั่งเก็บพี่น้องมาๆๆ มาเก็บน้ำกันมาเก็บด้วยกันนะจ๊ะจะเก็บไปกินกับตำแตงด้วยพี่น้องดิเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะให้ฝรั่งซื้อแตงเป็นแตงลูกเล็กๆเอามาตำกับอุ้ยปลาร้านะจ๊ะปลาร้ารสเด็ดของเจ๊เด้อเสียงอาจจะเบาๆเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะเจ๊ก็จะพูดเสียงดังๆต้านลมนะจ๊ะอุ้ยมันอ่อนมากมันอ่อนมากอ่อนจริงๆอ่อนจริงๆค่ะไม่มีใครเก็บนะจ๊ะมีแต่เจ๊เก็บคนเดียวเพราะว่าเจ๊รู้ตรงนี้เนาะเก็บมันเลยค่ะเราก็จะเก็บไปพอกินเนาะเก็บแล้วจะเอาไปแช่เย็นเอาไว้แล้วก็ค่อยๆเอามากินทีละนิดทีละหน่อยเนาะมันเปรียบเสมือนแบบเป็นผักริมทางเนาะเพื่อนๆดูสิเดี๋ยววันนี้เจ๊จะมาเก็บผัก2อย่างเนาะผักหลายเก็บจ้ะเก็บมันเลยจ้ะเพี่ยใส่กะละมังใส่กะละมังนี่มาเก็บด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ้านี่เนาะดูกันแบบชัดๆไปเลยเนาะเก็บมาเก็บด้วยกันค่ะตักกะแตนป่าจะเก็บไปพอกินเท่านั้นนะคะนี่แต่อีกฝากหนึ่งมีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันอยู่ใกล้ทางเกินไปเจ๊ก็จะไม่เก็บเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบน้ำมันลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเนาะอวบๆเลยค่ะมาเก็บแบบลมเย็นๆนะคะลมเย็นๆก็เก็บไปแบบใจเย็นๆนะจ๊ะไม่รีบร้อนจ้ะค่อยๆเก็บไปนี่เนาะใครสนใจก็ศึกษากันแล้วก็ค่อยไปเก็บกินนะจ๊ะดูดีๆเนาะเก็บหลายอยู่เด้นั่นอยู่ทางนู้นด้วยทางนี้ด้วยมีอวบๆทั้งนั้นเลยนี่บางทีก็เราก็มาเล่าชีวิตเนาะแต่ว่าเวลาเรามีผักให้เก็บแบบนี้ข้างทางเนี้ยคิดถึงบ้านเราเนาะเมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้านเราเนาะเรากลับไปเยี่ยมบ้านแล้วเราก็พอมีแรงก็มาสู้กันใหม่เนาะไม่ว่าเราจะอยู่กรุงเทพหรือต่างแดนไกลๆเนาะกลับบ้านไปเราก็มีแรงกลับมาสู้กันใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะมันเป็นธรรมดาแรงกายแรงใจเรามันอยู่ที่เมืองไทยพี่น้องจ๋าเฮ็ดจังใดล่ะเนาะใครจะบอกว่า
เออถ้ามันลำบากนักก็กลับมาบ้านกลับไปบ้านมันก็อดสิจ้าพี่น้องจ้าก็สู้ๆกันไปจังสีล่ะค่ะมันก็เป็นจังสีแหละค่ะเอาเจ๊บอกว่าจะเก็บไปนิดเดียวทำไมเก็บเพลินเลยพี่น้องจ้าเดี๋ยวก็เบิดถุงพอดีเลยนี่มีผักตั๊กแตนป่ากินกับเขาเหมือนกันเนอะเจ๊พาเพื่อนก็ได้เนาะเปีย หมุนกล้องแรงไปจะเวียนหัวบ่ เวียนหัวกันไหมจ้าทุกท่านจ้าเปียเก็บไปแล้วค่ะเห็นแต่มือไว้ๆแล้วค่ะมีแต่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยจ้าอดใจบ่ได้เก็บไปหลายๆโลดอะค่ะเมื่อกี้บอกว่าเก็บนิดเดียวนะแต่ยอดมันอวบเนาะก็เก็บไปก่อนแล้วก็เอาไว้ให้ยอดที่เพิ่งขึ้นมามันแตกอีกรอบเนาะเก็บไปก่อนล่ะค่ะเพียเก็บค่ะเพียคักหลายเนาะไปค่ะเสร็จแล้วเราก็จะย้ายตัวไปเก็บทางนี้ค่ะอันนี้ผักตั๊กแตนป่าเรียบร้อยแล้วค่ะทางนี้เราก็จะมาเก็บผักกระถินกันพี่น้องผักกระถินป่าพุ่นน่ะอวบๆเลยเด้อดูลมนะพี่น้องลมแรงมากเลยผักกระถินนะผักกระถินป่าเด้อกินก็เหมือนกระถินเลยพี่น้องเพราะว่าปีที่แล้วเจ๊ก็กินนะดูยอดอวบมากกลิ่นเป็นแบบกลิ่นมันเหมือนกระถินบ้านเราเลยนะเพื่อนๆนะนี่เก็บยอดอวบๆไปเลยนี่อวบอันเด้อนี่เก็บไปกินกับตำแตงเด้ต้องเก็บตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันยังอ่อนมากเลยอ่อนงึดหลาย อ่อนอย่างงึดๆเลยพี่น้องดูอู้ยังอวบอ่ะดูคักหลายเปียไม่มีกระเทียมป่าเก็บกับเขานะแต่ว่ามีกระถินเก็บอยู่พอมีกระถินให้เก็บอยู่เด้อเพราะฉะนั้นเก็บค่ะไม่รอแล้วค่ะคุณเด้อหงุดหลายหงุดหลายชีวิตคนไทยในต่างแดนนะจ๊ะเด้อนี่กระถินริมทางพี่น้องเพียยอดอ่อนจริงๆโอ้ยริมรั้วริมทางนะจ๊ะเสียงรถรบกวนต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะขยับเคลื่อนที่เก็บนะจ๊ะโอ้ยผักก็อยู่แถวบ้านนะอวบอันเหลือเกินเก็บพุ่นนะยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเก็บแต่ยอดอ่อนๆเด้อนี่งึดหลายปีหนึ่งกินสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเนาะเพื่อนเนาะอ้าวนี่นะเนี่ยได้เท่านี้ก็พอแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะกินคนเดียวเด้อคอยกระไดกินผู้เดียวเด้อเอ้าหันมาทางนี้ก็เจออีกเด้อนี่โอ้ยเนาะเก็บอีกจักน้อยล่ะค่ะแล้วก็เก็บเอาไว้มาเก็บวันหลังบ้างเนาะแต่ดอกเขาคงออกอ่ะเพียนี่หลายขนาดเลยนู่นหญ้าตั๊กแตนป่าจ้าโน้ลมเย็นๆเนาะมาเก็บตอนช่วงเย็นๆเด้อเพียงึดหลายเอาละค่ะเพื่อนๆนี่เด้อได้ขนาดนี้เลยนี่ผักกระเฉดไหมผักกระถินตั๊กแตนป่านะจ๊ะหญ้าตั๊กแตนป่านะจ๊ะโอ้ยเสียงรถมาอวบอันเป็นทางการเลยเด้อนี่นะใครจะไปเก็บก็ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเนาะล้างดีๆเนาะอันนี้จะคนดูเดี๋ยวจะกินให้ดูก่อนกินกระถินอร่อยอร่อยจะชอบกินนะรสชาติของเขาเนาะหญ้าตั๊กแตนไหมหญ้าตั๊กแตนป่าดอกคล้ายๆดอกสโนว์ด้วยนี่
อืมอร่อยมานั่งกินให้ดูพี่น้องนอกสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ้าฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ